นี่เป็นอาคาร Opera House นะคะ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองซูริกลานกิจกรรมสำหรับการแสดงงานเทศกาลสำคัญต่างๆเป็นโรงละครและบัลเล่ต์และสำหรับแสดงมหกรรมดนตรีจาก Opera House ก็ใกล้กับสถานีรถรางเบลวูกลิ่นไส้กรอกหอมมากที่นี่ย่านเมืองเก่าซูริกจะมีอาคารร้านค้าที่สวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรียงรายไปตามถนนจัดแต่งสวยงามน่ารักมากมายที่สวยงามและตึกสถาปัตยกรรมเก่าแก่เรียงรายไปตามถนนหนทางใจกลางเมืองเก่าแก่ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลิมมัด
video Video. Ah, perfect. Hasta Ice Cream Shop มีหลากหลายรสให้เลือกน่าทานมาก มีคาเฟ่น่านั่งหลายร้านเลย ติดกับ Opera House ข้ามถนนมาก็จะเป็นทะเลสาบซูริก ทะเลสาบแห่งนี้จะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นิยมมากที่สุดที่จะมาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามสองฝากฝั่ง มาล่องเรือและมาปิกนิก มาดูเขาตกปลากัน ที่นี่มีหงส์กับเป็ดด้วยนะคะ สวอน มาชมแล้วก็ให้อาหารได้ Very big swan. Oh. เขาแบ่งขนมปังที่เขากินเองน่ารัก